สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เรามาพบกับรายการซาฟารีป๋อมแปมก่อนจะเริ่มมาเรียนรู้นะคะ เรามีกิจกรรมสัตว์อะไรเอ่ยให้เด็กๆได้ทายกันเราลองมาทายกันดีกว่าค่ะเรามาเริ่มสัตว์ตัวแรกกันเลยนะคะฉันเป็นสัตว์ที่มีงวงยาวตัวใหญ่เดินช้าๆฉันคือใครเด็กๆคิดว่าสัตว์อะไรนะช้างนั่นเองเด็กๆตอบถูกกันไหมคะเรามาดูข้อต่อไปกันเลยฉันอาศัยอยู่ในน้ำว่ายน้ำเก่งมีครีบและหางฉันคือใครสัตว์อะไรนะปลานั่นเองเด็กๆตอบถูกกันไหมคะเรามาดูข้อต่อไปกันเลยฉันเป็นสัตว์ที่ชอบกระโดดหูยาวขนปุยฉันคือใครเด็กๆคิดว่าสัตว์อะไรนะกระต่ายนั่นเองเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆพอจะเดาออกไหมคะว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันสัตว์ใช่ไหมคะโอเคค่ะเราไปเริ่มเรียนรู้กันต่อกันเลยวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องสัตว์บกและสัตว์น้ำเรามาเรียนรู้สัตว์บกกันก่อนดีกว่าค่ะสัตว์บกนะคะคือสัตว์ที่อยู่บนพื้นดินสามารถเคลื่อนที่ในสภาพแวดล้อมบนบกเช่นไก่กระต่ายสิงโตหรือช้างสัตว์เหล่านี้นะคะมีขาที่ใช้เดินและวิ่งบางชนิดมีขนเพื่อป้องกันอากาศที่แตกต่างกันค่ะตัวอย่างสัตว์บกนะคะช้างอาศัยอยู่ในป่าอาหารคืออ้อยนั่นเองค่ะส่วนม้าอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าอาหารคือหญ้านั่นเองค่ะและสิงโตอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าเหมือนกันแต่อาหารคือเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูสัตว์น้ำกันเลยนะคะสัตว์น้ำหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำทะเลแม่น้ำหรือบ่อน้ำจะมีอวัยวะพิเศษเช่นครีบหรือเหงือกที่ช่วยหายใจสัตว์น้ำแบ่งออกเป็นสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศช่วยควบคุมจำนวนสัตว์อื่นๆและเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์นั่นเองค่ะตัวอย่างสัตว์น้ำนะคะฉลามอาศัยอยู่ในทะเลอาหารคือปลานั่นเองค่ะส่วนปูอาศัยอยู่ในทะเลอาหารคือสาหร่ายทะเลนั่นเองค่ะและปลาหมึกอาศัยอยู่ในทะเลอาหารคือปลาเล็กนั่นเองค่ะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วเรามาทบทวนสัตว์บกกับสัตว์น้ำกันต่อดีกว่าค่ะโดยคุณครูนะคะจะแบ่งแยกสัตว์บกและสัตว์น้ำให้เด็กๆลองคิดตามนะคะว่าสัตว์ตัวไหนจะอยู่ฝั่งสัตว์บกสัตว์ตัวไหนจะอยู่ฝั่งสัตว์น้ำแล้วเราจะมาเฉลยกันนะเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆคิดว่าภาพสัตว์ต่างๆเหมือนของครูเนฟไหมเอ่ยวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้สัตว์บกกับสัตว์น้ำกันไปแล้วอย่าลืมทบทวนกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ